สวัสดีครับผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะบำเพ็ญให้หลุดพ้นจริงวันนี้กลุ่มบำเพ็ญจิตหนึ่งได้นำหัวข้อธรรมหัวข้อจะลดหรือดับอัตตาได้อย่างไรหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่หลายๆคนมีคำถามอยู่ในใจว่าจะทำอย่างไรก่อนอื่นที่เราจะลดหรือดับอัตตาได้นั้นเราต้องรู้ก่อนว่าอัตตานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรมีที่มาจากอะไรเพราะถ้าเราไม่รู้ต้นกำเนิดหรือที่มาของอัตตาหรืออัตตามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นเราจะลดหรือดับอัตตานั้นเป็นไปไม่ได้เลยในความเป็นจริงแล้วการจะดับอัตตาให้หมดสิ้นไปเลยไม่เหลือเยื่อใยเลยนั้นเป็นไปไม่ได้ครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเรามาร่วมศึกษากันดูครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผู้น้อยได้ร่วมศึกษาหรือไม่อัตตานั้นเป็นตัวปลอมซึ่งเป็นตัวที่เราอุปโลกขึ้นมาว่านั่นคือตัวเราเนื่องจากภาวะของความเป็นพุทธะนั้นลดน้อยลงไปจึงไม่มีแรงพลังที่จะไปต่อสู้ต่อกรกับความยึดมั่นยึดติดของสิ่งต่างๆที่ใจไปสัมผัสรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันฝังสัญญาอยู่ในจิตใจเพราะนั้นเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ฝังลงไปเนี่ยมันมีค่าของความเป็นอัตตาแฝงอยู่ก็คือพูดง่ายก็คือค่าของความยึดมั่นยึดติดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแฝงอยู่ครับเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็จะมีความยึดมั่นยึดติดหรืออัตตาเนี่ยแฝงอยู่มากน้อยไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจเจตนาความมุ่งมั่นในการสัมผัสรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อภาวะของความเป็นพุทธะลดน้อยลงเราขาดสติไปหรือสติเรามีน้อยลงไปไอ้พลังแห่งความยึดมั่นยึดติดนั้นหรืออัตตานั้นก็สำแดงออกมาได้สมมุติว่าเรามีพลังของความเป็นพุทธะหรือตัวสติรู้เนี่ยเพียง 5%แต่ค่าของความยึดมั่นยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ50อันนี้คือเป็นตัวเลขสมมุติที่ผู้น้อยพยายามที่จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอัตตาหรือความยึดมั่นที่เราฝังลงไปนั้นมีมากน้อยแค่ไหนแต่ที่กำหนดตัวเลขขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าเป็นอย่างไรในเมื่อเรามีภาวะของความเป็นพุทธะหรือตัวสติรู้เนี่ยมีแค่ 5%ส่วนอัตราความยึดมั่นยึดติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนั้นมี 50% เพราะฉะนั้น2สิ่งนี้จะต้องหักลบกันก็คือมันจะคานซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะเพราะว่าพุทธะกับอัตตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเมื่อภาวะของความเป็นพุทธะหรือตัวสติรู้เนี่ยเรามีแค่5อัตราความยึดมั่นมี50นั่นแสดงว่าอัตราความยึดมั่นจะลดเหลือ45ครับ
ราะนั้นเมื่อมันลดเหลือ45นั่นแสดงว่ามันก็ยังมีแรงกำลังมากพอสมควรที่จะสำแดงออกมาเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าผู้บำเพ็ญธรรมหลายๆคนเนี่ยที่บำเพ็ญจิตแล้วนะฮะทำไมยังมีการแสดงอัตตาหรือความยึดมั่นยึดติดออกมาทั้งที่ขณะหลายๆคนนั้นก็บอกว่าก็มีสติรู้อยู่ที่ตรงจุดนั้นยังสำนึกรู้อยู่ที่ตรงจุดนั้นหลายคนบอกว่าใช้จิตหนึ่งมาดำเนินในขณะนั้นๆแต่อย่าลืมว่าพลังแห่งความเป็นพุทธะที่เรากำลังสั่งสมไปนั้นยังมีน้อยนิดเมื่อมันมีน้อยนิดอัตตามันมีมากกว่าความยึดมั่นมันมีมากกว่ามันจึงสำแดงในส่วนที่เหลือออกมานั่นก็คือ 45% นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือความนะฮะความอะไรครับคือบอกให้รู้ว่าสภาวะของความเป็นพุทธะของแต่ละคนนั้นยังมีน้อยอยู่แต่น้อยเท่าไหร่ซึ่งเราไม่รู้ในเมื่อหลายๆคนเชื่อมั่นว่าเรายังมีสติรู้อยู่ตรงนั้นแต่ทำไมยังสำแดงอัตตายังแสดงความยึดมั่นยึดติดตรงนั้นออกมานั่นก็เพราะว่าพลังแห่งความเป็นพุทธะหรือตัวสติรู้ของเรานั้นยังมีน้อยมากอัตราความยึดมั่นของเราก็แสดงออกมามากแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วจากที่มันมีเต็ม50มันก็ลดไป 5% ใช่ไหมครับนั่นคือแสดงให้เห็นว่าเราบำเพ็ญก้าวหน้าแล้วแต่ความก้าวหน้าของเรามันยังไม่มากพอเพราะฉะนั้นเราจะต้องมุ่งมั่นฝึกฝนสั่งสมพลังแห่งความเป็นพุทธะตรงนี้เนี่ยให้มากขึ้นทุกๆวันเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความตั้งใจมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะมีแรงผลักดันให้เรามุ่งมั่นในการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่อัตตามันสำแดงออกมาหรือภาวะที่มันเป็นด้านลบเราพูดง่ายๆเป็นด้านลบหรือถ้าเราจะพูดออกไปให้มันแบบตรงๆก็คือภาวะแห่งความเป็นมารพอพูดคำว่ามารอีกหลายคนตกใจสะดุ้งเฮ้ยเราเป็นมารเหรอมันฟังดูแล้วน่ากลัวก็คือภาวะของความเป็นด้านลบนั่นก็คืออัตตานั่นเองความยึดมั่นตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นการมีสติรู้ก็คือสภาวะของความเป็นพุทธะการขาดสติก็คือภาวะของความเป็นมารเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเรียกว่าอะไรขอให้เราเข้าใจว่าทั้งสองสิ่งนี้มันเป็นฝ่ายที่ตรงข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นอัตตากับภาวะของความมีสติรู้หรือความเป็นพุทธะเนี่ยมันจะตรงกันข้ามมันจะผกผันกันเพราะฉะนั้นถ้าภาวะของความมีสติรู้หรือพุทธะเนี่ยมีมากขึ้นอัตราความยึดมั่นต่างๆมันก็จะลดลงเองก็ขึ้นอยู่กับพลังของความเป็นพุทธะหรือตัวสติรู้ที่เราฝึกฝนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งใจมุ่งมั่นฝึกฝนบำเพ็ญไปแล้วเราก็จะต้องคอยสังเกตว่าอัตราความยึดมั่นของเราที่แสดงออกมานั้นมันลดลงได้มากน้อยแค่ไหนลดลงจริงหรือเปล่าเพราะนั้นเราจะต้องไม่หลอกตัวเองครับแต่คนที่เขามองเห็นเนี่ยเขาก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าโอ้เรายังมีอยู่แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มองนั้นจะมองถูกเสมอไปนะครับเพราะว่าคนที่มองนั้นก็อาจจะมองด้วยอัตราของตัวเองด้วยมันก็เลยบวกเสริมเข้าไปอีกก็เลยทำให้การสำแดงหรือการอยู่ร่วมกันของผู้บำเพ็ญธรรมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นบวกเท่าไหร่แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ว่าใครทำอะไรใครสำแดงอัตตามากน้อยแค่ไหนแต่มันสำคัญว่าวันนี้เราสัมผัสรู้อะไรต่างๆแล้วเราจะสงบจิตสงบใจของเราให้เร็วที่สุดได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดสติของเราย้ำสติของเราให้มั่นอยู่ตรงนั้นเร็วเท่าไหร่มากเท่าไหร่ไอ้ความยึดมั่นยึดติดอัตตาที่มันจะสำแดงออกมาเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงผนวกกับเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ภาวะของอัตราที่สำแดงออกมาเนี่ยค่อยๆคลี่คลายลงไปช้าหรือเร็วซึ่งหลายคนนะครับกว่าอัตราความยึดมั่นหรือความโกรธรุ่มหลงอะไรต่างๆเหล่านี้ที่สำแดงออกมากว่าจะหายบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอันนี้คือคนที่เขาไม่ได้บำเพ็ญใช่ไหมครับบางคนเนี่ยโกรธเพื่อนคนนั้นเนี่ยโอ้โหโกรธกันไปเป็นปีเลยไม่มองหน้าเลยนะครับอันนี้เรียกว่าอัตตามันสำแดงนานมากครับแต่วันนี้เราบำเพ็ญธรรมแน่นอนมันก็คงไม่มากมายขนาดนั้นแหละมันก็จะลดลงมาซึ่งเราก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าโอ้อัตราของเราลดลงได้จริงๆแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่มันสำแดงออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์หรือเป็นตัววัดทั้งหมดว่าอัตราความยึดมั่นความโลภโกรธหลงที่เราสำแดงออกมาแล้วเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นคือเราได้บำเพ็ญดีขึ้นอันนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้เราจะตัดสินได้เราต้องดูว่าขณะที่เราสำแดงอัตตามานั้นสติรู้ความยึดมั่นหรือความสำนึกรู้หรือรู้สึกที่ตรงจุดนั้นเนี่ยยังมีอยู่ไหมและมีมากแค่ไหนหรือขณะที่มันเกิดอัตราความยึดมั่นความโลภโกรธหลงต่างๆที่สำแดงออกมาแล้วเนี่ยสติรู้ตรงนั้นไม่มีแล้วหายไปแล้วแล้วเราจะรีบนำมันกลับมาให้เร็วที่สุดได้เท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับที่จะต้องฝึกฝนจะต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงให้เรามีสติรู้ให้เร็วที่สุดมีคำพูดอยู่ว่าพุทธะรู้จักที่จะเก็บใจกลับมาเวไนยรู้จักแต่จะปล่อยใจออกไปเห็นไหมครับพุทธะก็ไม่ได้หมายถึงว่าใจจะไม่ออกไปข้างนอกนะครับแต่เมื่อออกไปแล้วทำยังไงรีบเก็บกลับมาให้เร็วที่สุดครับนั่นคือประเด็นสำคัญครับและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนเพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกฝนให้มีสติรู้มากเท่าไหร่ระยะเวลาที่เราฝึกฝนนานเท่าไหร่แน่นอนอัตราของเรามันก็จะลดลงมากเท่านั้นจนมันอยู่ในภาวะที่เรียกว่าน้อยมากจนไม่สามารถทำอะไรเราได้ถ้าวันนี้เราฝึกฝนจนมีสติรู้60อัตราตัวนั้นมันมี50แน่นอนมันก็ไม่สามารถสำแดงออกมาพลังพุทธะที่มีมากเกินไปกว่าอัตราก็คือ 10% ใช่ไหมฮะมันก็จะแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือแสดงคำพูดคำจาที่ไพเราะสนอหูออกมาให้เห็นได้นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าโอ้อัตราตัวนั้นของเราเนี่ยมันน้อยจนมันทำอะไรเราไม่ได้และเราก็สามารถที่จะสำแดงภาวะธรรมหรือคุณธรรมนั้นออกมาได้อย่างเห็นได้ชัดเพราะนั้นอัตตานั้นมันไม่มีทางที่จะตัดหรือดับให้หายไปสูญสิ้นซึ่งมันเป็นภาวะที่ฝังอยู่ในจิตญาณของเรามันเป็นสัญญาความจำที่ฝังไว้แล้วซึ่งเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถทำลายได้เพียงแต่วันนี้ถ้าเรามีสติรู้มากพอตัวอัตตาตัวนั้นมันก็จะไม่สำแดงออกมาหรือสำแดงออกมาน้อยตามภาวะของสติรู้ของเราครับวันนี้ก็ร่วมศึกษาหัวข้อนะครับการลดอัตราหรือดับอัตราได้อย่างไรเพียงเท่านี้หวังว่าผู้บำเพ็ญธรรมผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายที่ต้องการความหลุดพ้นจริงฟังแล้วก็คงพอจะเข้าใจไม่มากก็น้อยครับหากไม่เข้าใจอยากรู้อะไรไม่เข้าใจอะไรอย่าเพิ่งคิดหรือตีความไปด้วยตัวเองลองมาร่วมศึกษาด้วยกันสิครับกลุ่มบำเพ็ญจิตหนึ่งพร้อมเสมอที่จะร่วมศึกษากับทุกๆคนครับวันนี้ขอสวัสดีทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ